สวัสดีครับนานักตกปลาทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับวันนี้เราก็มาตกปลาซีแบสกันนะครับหรือว่าปลากระพงนั่นเองกระพงทะเลนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ตัวไหมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่อุนซันครับอุนซันภาคใต้นะฮะส่วนนาเขาก็ลงไปกันเรียบร้อยแล้วครับหมดทุกคนละเดี๋ยวแต่ผมคนเดียวนะเอาโดนแล้วปลาอะไรปลาดาบปลาดาบครับได้ปลาดาบแล้วฮะณภูมิครับณภูมิได้ปลาดาบโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับลืมกดติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับพากันเดินลงสู่หมายนะฮะเดินทางลงสู่หมายก่อนนู่นครับนาอีกนำทีมโดยนะเจ้าถิ่นครับนาแบงค์นะฮะเจ้าถิ่นเดินลงสู่หมายถึงที่หมายแล้วครับพากันเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตีนะเกาะเลยถึงที่หมายแล้วพากันเริ่มแล้วครับมาแล้วเช็คคันเบ็ดผมหน่อยดูคือขาดน้าภูมิมาตกสีแบดนะฮะแต่ว่าไปโดนประดาบนี่ครับน้าภูมิเห็นหรือเปล่าไม่รู้โอ้ย2 โลเลยนะสองน่าจะถึง2เดี๋ยวแป๊บนึงปรับนี่แป๊บนึงมาคนเดียวก่อน0-0นะฮะเดี๋ยวเหยื่อทิ่มเข้าอีกน้าภูมิครับน้าภูมิมาลุ้นกันเลยโอ้ยขาดใส่ตรงไหนวะเข้าไปข้างในอีกนิดโอ้โล6โล6.35โล6นะครับโล6ครับโล 6.35นักภูมิครับโอ้สีแบดตัวเบลอมาอีกแล้วครับนักภูมิกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มืดโอ้โหประดาบอีกแล้วเล็กกว่าเมื่อกี้นี้หน่อยนึงกล้องก็ไม่เห็นเล็กกว่าเมื่อกี้นี้หน่อยนึงประมาณโล 5